มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกันอย่างเขาแต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจรู้แล้วที่มันจะเล่นแต่ละครเรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกันสุดยอดเหมือนกันคะแม้ใจเราสิ้นจังเท่าไรไม่มีใครเต็มใจให้รักกันยังไม่ถึงเวลาข้อมูลจะมาแล้วน้องทุกคนกันนะคะทุกคนอดทนเก็บความในใจอย่ารอแค่วันเวลาให้มันจะช้าแล้วน่าเกลียดมากอดทนเก็บความในใจแล้วเรียนรู้กันละกันคือให้เรามีความมั่นใจว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใดคุณมีที่ตายที่จะรักกันพักก่อนประมาณแค่นี้เลยค่ะแค่นี้